จะไม่เคยเห็นเราวาดรูปเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยวาดรูปอยู่แล้วแต่เราจะใช้มือในการวาดรูปนะคะนี่ทุกคนรูปที่เราวาดเป็นไงนี่ทุกคนเราวาดรูปนี้เสร็จสุดนี่ทุกคนจะมีอันที่เราทำวอลเปเปอร์ด้วยนะแต่ไม่ต้องเป็นอะไรแล้วนี่ก็จะเป็นรูปที่เราวาดนี่เป็นแม่เรานี่เป็นยายเรานะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาวาดรูปกันจะใช้ขนาดนี้นะทุกคน1,000 คน1,000กดโอเคเลยเราก็จะใช้เป็นปากกามาร์กเกอร์เวกเตอร์นะคะทุกคนเราค่ะก็จะใช้หนังแรกเลยวันนี้โจทย์ของเราจะเป็นเดี๋ยวลืมก่อนโอเคทุกคนวันนี้เราจะวาดหมากันสีประมาณนี้เนาะเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนในหัวก็คือเราจะวาดเป็นน้องหมาน่ารักจะวาดยังไม่ค่อยสวยแล้วก็เลยจะใช้เป็นเจ้าวงกลมตัวนี้ทุกคนก็จะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะแล้วก็จะเอาอะไรสักตัวไหนนะทุกคนทีนี้เราก็จะได้เป็นอันนี้จากนั้นนะทุกคนเราก็จะใช้เป็นวงรีเอนซ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีคนวาดไม่เป็นนะรีเอนซ่าจากนั้นเราก็จะระบายสีให้มันเป็นวงแต่ตอนนี้มันเริ่มไม่ใช่น้องหมาที่น่ารักมากแล้วมันเป็นน้องหมาที่แบบแปลกประหลาดมันมดเลยอันนี้ก็จะเป็นขาวซ้อนกันแล้วเราก็จะเอาสีที่มันอ่อนลงนิดหน่อยนะคะตัดหรือว่าอันนี้มันเป็นแบบคนละข้างนะคนละข้างแล้วก็นี่ค่ะทุกคนก็จะวาดเป็นหางมันจะออกเป็นหน่อยนึงอีกแล้วหางมันก็จะออกเป็นหน่อยต่อไปเราก็จะใช้เป็นดำสนิทนะคะแล้วก็จะวาดแบบนี่ค่ะทุกคนเราก็จะมีทั้งหมด4 จุดจากนั้นนะคะก็จะมานี่ค่ะทุกคนเป็นหนวดนี่หมามีหนวดด้วยนะทุกคนแล้วต่อไปนะคะก็จะเอาหนวดบอกว่าที่เราเด็กก่อนจิ๊บโอเคแล้วเราก็จะเป็นสีแดงค่ะแดงชมพูแล้วว่าแดงแบบแดงไปเลยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้สีดำนะคะผิดอันนี้ก็2.2เดี๋ยวก็ดีนี่นะคะทุกคนจากนั้นเราก็จะใช้เป็นช่องโหว่อ่อนช่องโหว่อ่อนตรงกันทุกคนได้ต่อไปเราก็จะวาดเป็นของดวงตานะดวงตาน้องก็จะเป็นแบบนี่ทุกคนแบบนี้วาดอีกอันนึงตาน้องไม่เท่ากันแต่ห้ามเท่ากันถ้าเราเนาะแต่เท่ากันแล้วเราก็จะเติมวิงเป็นสีขาวให้น้องนิดนึงชับแล้วก็แบบนี้
ราฟิกมันเล็กขนาดนี้กราฟิกมันจะเล็กขนาดนี้อันนี้ก็จะเราจะขอตั้งชื่อน้องว่าอีก็แล้วกันชอบน้องเรานะคะก็จะเข้าในเยอะค่ะมีการเข้าในเยอะแบบนี้นะคะจากนั้นก็เอาลงมาด้านล่างต่อไปเราก็จะใช้สีเขียวแบบนี้มันก็จะเป็นสีเขียวแบบทุ่งหญ้าสวาน่านะทุกคนที่เก็บแบบนี้แล้วก็จะมีนี่ค่ะที่เป็นส่วนบนก็จะมืดคืนนิดหน่อยก็จะมืดคืนนะคะแต่ก็ยังมีความสว่างนะคะเราว่าชัวก็จะใช้สีนี้เพื่อให้มันแบบแบบนี้เราอันนี้ลบแล้วลงไปเขาก็จะวาดก้อนเมฆก็จะต้องสีขาวนะคะเราก็จะเอาแบบนี้เนาะเรียนหนึ่งทุกคนนี่แบบนี้เลยเราก็จะอันนี้ด้วยดีมากเลยแล้วจากนั้นนะทุกคนเราก็จะแบบน่ารักมากแล้วก็นี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น3 จุดตรงนี้มันดูไม่เหมือนอันเนี้ยต้องเป็น3 จุดด้านในก่อน3 จุดจุดนี้แบบนี้ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ชวบไม่ใช่พวกเราชอบลืมสูตรนี่อันนี้ทุกคนแล้วก็ยังมีตรงนี้รูปนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยยังไม่เสร็จดิเราจะต้องเพิ่มเลเยอร์ให้กับถนนแล้วก็จะแบบเพิ่มเป็นอันเล็กๆนะคะแล้วเราก็จะละเลงลงไปนี่ค่ะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะแบบเป็นแบบอ่อนๆไปเลยนะนี่จ้าเราก็จะย้อนกลับไปที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะดูดีทำน่ารักขนาดนี้โอ้โหพวกเราแกฉันจะบ้าอะไรมันหัวขึ้นมาเป็นช้างนี่มีฟรีไฟร์นะแต่ยังไม่ได้หลอกฟรีไฟร์นะมีใครอยากให้เราเล่นฟรีไฟร์เปล่านี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบดูข้างๆที่เรามีเนี่ยทุกคนเฮเดย์เห็นไหมอยู่ข้างๆยูทูบชอบมีใครอยากให้เราเล่นเกมไหนไหมเดี๋ยวถ้าอยากให้เราเล่นเกมไหนคอมเมนต์มานะทุกคนคอมเมนต์คลิปไหนก็ได้เราไปอ่านดูงั้นเดี๋ยวเราไปดู YouTube กันดีกว่าไหมทุกคนไปดู YouTube กันสงสารเจ้าแม่ปลาบูอาศัยอยู่ในป่าสงสารเจ้าแม่ปลามีใครรู้จักพี่อายกันบ้างใครเป็นคอมเมนต์ใครเป็นอะไรFC พี่อายก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะลิสดซิงเกิลบอยตัดเตะอินโยเดโวติโตเดลาไม่โตซิงเกิลบอยนี่ทุกคนมาดูพี่อายว่าดูเบบี้ทีวาดรูปเบบี้ทีกันทำไมเบบี้ทีพี่อ่านตลกจังเลยอ่ะทุกคนอย่ามาบูลลี่หนูนะ
เอาล่ะเดี๋ยวพี่อาจจะเริ่มจากวาดแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นการวาดที่แบบว่ายุยะมากเลยนะคะอย่างว่าเป็นการวาดที่มั่วมากๆเลยนะคะอย่าทำนะคะก็เดี๋ยวพี่จะใช้เป็นพื้นหลังสีดำนะคะเพื่อที่จะให้มันเนี่ยมองเห็นได้ชัดมากแค่ไหนอ่ะถามใจเธอดูนี่นะคะพี่ก็จะเริ่มร่างไปเรื่อยๆร่างไปเรื่อยๆอันนี้พี่วาดในแอป Procreate นะจ๊ะนี่แบบนี้เลยใกล้แล้วค่ะน้องดอกเต้ยเป็นทรงแล้วพี่ก็จะวาดพุงมันแบบนี้เลยค่ะสีนี้เลยว่าแต่ว่ามันเป็นเบบี้ทีวีอะไรกันแน่เนี่ยมี2มี3มี4มี5วีวิชวีแล้วเป็นคริสต์มาสคนละวีแล้วโอเคแล้วในที่สุดมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เอาล่ะถ้าน้องอยากจะให้พี่ไอวาดรูปเบบี้ทีอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะ นี่ทุกคนมีวิธีนี่ทุกคนใช่ เธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวคนมีงานคือดาววันโลกก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไปเธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวน้องโดนนะคะฉันก็คงจะสิเกิดไม่บ่อยสิงว่าบ่อยสิงว่าบ่อยคิดเป็นนาทีเท่าใจเราก็ชอบดูพี่ไอเห็นอันนี้ด้วยกุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอคนเดียวเท่านั้นที่ฉันนั้นอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นไม่เอาโอ๊ยจะบ้าตายใจยังไม่ได้หลับปวดขมับยันเช้ากลางคืนเล่นโทรศัพท์กันจะหลับตอนเช้ารอจะมาตอบแชทตอนฉันกำลังเหงาแต่เธอนั้นไม่ตอบจะไม่ทักไปแล้วไม่รู้ทำไมนะเธอทำไมถึงไม่ตอบฉันไม่รู้ว่ามีคนใหม่หรือว่าไม่อยากตอบกันแต่ฉันก็รู้ตัวดีว่าฉันนั้นมาทีหลังรับดอกไม้ฉันสิทำให้ฉันผิดหวังเธอไปเธอไม่รับใช่ป่าววาเลนไทน์ปีนี้เขาอยู่กับเธอได้ป่าววันปีใหม่มาแล้วตอนนี้ก็วาเลนไทน์วาเลนไทน์ปีนี้ก็แค่มีใจข้างกายมาร้องเพลงฟัง4 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ดอกกุหลาบช่อนี้ไม่รู้จะเอาให้ใครเธอเป็นเท่านั้นที่ฉันอยากให้ไปแต่ว่าเธอนั้นไม่เอาโอ๊ยจะบาดใจโอเคทุกคนมาดูความลับตรงนี้กันนะจ๊ะลาสโอเคทุกคนมาดูความลับตรงนี้กันนะจ๊ะลาสกินแคร์ไหนดูซิโอ้ดูเหมือนว่ามันจะมีของขวัญอยู่กล่องหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอาละอวตารเวิร์อัปเดตอีกแล้วทุกคนโอ้โหเยี่ยมเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูร้านแรกกันเลยดีกว่านะคะร้านสกินแคร์เมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เมื่อแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำให้ยืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังน่ารักไม่เท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิดมีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไปI wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะหากว่าฉันในวันนั้นได้เจอนี่ทุกคนนี่เธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวคนมีงานคือดาววันโลกก็คือพระจันทร์บอกรักกันอยู่อย่างนั้นหวังเอาไว้สักวันว่าเธอกับฉันจะได้เคียงคู่กันตลอดไปเธอก็คือเจ้าสาวฉันก็คือเจ้าบ่าวเกิดได้โหท่าให้ฉันนั้นมีดาวหากว่าส่งนี้ให้ฉันนั้นคิดถึงเธอไปถึงวันไหนถ้าฉันจะบอกเธออีกสักครั้งว่าฉันไม่ได้รักเธอแล้วแต่ฉันนั้นเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรดีเธอฟังฉันเถอะนะว่าฉันนั้น
โอเคทุกคนนั้นบ๊ายบายนะครับปิ๊บปุ๊บชวบ